วัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีงบ20บาทแต่ต้องได้กินอาหารหรูดูดีและ IG มีรูปโพสต์ตามคอนเซปต์ของเรานะครับจัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไข่ออนเซนลดราคาพอดีนะครับรวมๆแล้วเกินงบมา1บาทแต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับจกถงแล้วก็จ่ายตังค์กลับบ้านคุณผู้ชมกลับมาถึงบ้านต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราจนสุกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับแต่งจานให้สวยงามแต่งยังไงก็ได้คุณผู้ชมนะครับนี่วางไข่ลงไปให้ดุดดั่งเหมือนรังหงส์นะฮะแล้วก็โรยแบบนี้นะครับผมอุ้ยนะครับผมดูสวย